วัสดีค่ะชื่อเกรซบุษลินนะคะวงลีลานนท์ค่ะ23กันยายน2540ค่ะรับบทเป็นหลิวนะคะจะเป็นสาวออฟฟิศซุกซนขี้เล่นแต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าสามารถปะทะได้ทุกคนแม้กระทั่งเจ้านายตัวเองเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นแต่ก็เป็นคนที่ตรงฉินเหมือนกันคือ ENFP แต่ว่าคนรอบตัวฟีดแบ็กว่าเธอไม่น่า E อ่ะเธอน่าจะ I ENFP จริงๆแล้วเขาเป็นตัว E เนาะก็คือ extrovert ใช่ไหมคะแต่ extrovert ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เงียบที่สุดกำลังจะข้ามไป I แล้วกำลังจะข้ามไป introvert แล้วซึ่งเกดอะคิดว่ามันก็ค่อนข้างตรงนะเพราะว่าเวลาเจอคนใหม่ๆเกดสามารถคุยได้ทลายกำแพงได้แต่ว่าพออยู่ไปสักพักเราจะเริ่มเงียบแล้วอะไรเงี้ยจะเป็นตัวยิ้มค่ะยิ้มแบบไม่เห็นฟันอะเพราะว่าเราเป็นคนชอบยิ้มไม่เห็นฟันเข้าใจเรื่อง ชอบฟังคนแล้วแบบพูดไม่ทันเพื่อนก็เข้าใจเรื่องอย่างเวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าฟังคนแล้วก็เข้าใจเรื่องหรือแบบเพื่อนพูดอะไรเข้าใจเรื่องแต่ว่าอาจจะไม่ได้ฟัง สีโปรดจริงๆแฟนๆก็รู้ค่ะชอบสีกลมสีฟ้าแต่สีที่หยิบใช้ไปจะเป็นสีดำค่ะวันหยุด1วันเนี่ยจะ manage ให้ดีเลยค่ะจะเริ่มจากการตื่นสายๆอาจจะเป็นสักเที่ยงแล้วก็ไปคลินิกสักหน่อยดูแลตัวเองสักนิดแล้วก็หาอะไรอร่อยๆกินที่แบบว่าอ้วนไปเลย ของแบบหมูกรอบแบบปิ้งย่างแล้วจะปิดจบวันสวยๆด้วยการไปเดินตลาดวินเทจค่ะส้มตำปูปลาร้า for sure จะชอบกินอะไรที่แบบว่ามีความเผ็ดนิดนึงอย่างสมมติไปต่างประเทศเราก็ต้องพกมาม่าเราต้องพกบะหมี่กึ่งไปช่วงนี้ชอบฟัง Heaven and Hell ของ Wave to Earth ค่ะเขากำลังจะมาคอนที่ไทยด้วยของติดตัวที่ค่ะหวีค่ะนี่หวีค่ะเอาไว้หวีหน้าม้าแบบนี้นะคะเพราะว่าเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องหน้าม้ามากถ้าเกิดถ่ายรูปออกมาแล้วหน้าม้าแตกหนูสามารถรีชูตได้อยากหายตัวได้เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ชอบรถติดแล้วเป็นคนใจร้อนชอบขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วถ้าเรามีพลังวิเศษเนี่ยมันจะทำให้เราแบบวันหนึ่งเราทำอะไรได้หลายอย่างมากแล้วก็วาร์ปไปแมวอ้อนค่ะ แค่นั้นก็มีความสุขแล้วตอนนี้อยากไปอเมริกาค่ะอยากไปนิวยอร์กค่ะรู้สึกว่าไวฟ์เมืองหรืออะไรก็ตามน่าจะเติมแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตเราได้เหมือนไปเติมเชื้อเพลิงในการใช้ชีวิตแต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าได้ไปแล้วกลับมาจะรู้สึกว่าเช็คลิสต์เราคอมพลีทแล้วหรือเปล่าเป้าหมายที่อยากทำให้สำเร็จคือมีผลงานที่ทุกคนจำได้สักเรื่องหนึ่งเช่นเรื่องนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะจำได้ค่ะเกียรติบุษลินค่ะเวลาเหนื่อยหรือเครียดจะชอบอยู่คนเดียวค่ะที่ห้องหรือที่บ้านตัวเองแล้วก็ถ่ายแอปพลิเคชันหนึ่งไปเรื่อยๆทั้งคืนแล้วก็นอนเพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวตื่นเช้ามาเจอแดดทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้นก็คิดว่าตัวเองน่าจะเป็นแมวดำเป็นคนที่แบบว่าหลายๆคนอาจจะไม่กล้าเล่นด้วยหรือว่าแบบไม่กล้าเข้าถึงด้วยลุคเราด้วยคาแรคเตอร์ที่เราสร้างไว้ในโซเชียลเราเลยแต่พอเจอตัวจริงแฟนๆก็บอกว่าเราก็คุยได้นะอะไรเงี้ยแบบเราก็เข้าถึงได้มากกว่าในโซเชียลอะไรเงี้ยค่ะตั๋วเครื่องบินค่ะไปทุกที่เลยอยากไปทุกที่เลยอยู่ไหนก็ได้แค่ขอไม่อยู่บ้าน จะมี Facebook IG แล้วก็ X นะคะเกรซบุษลินเขียนเหมือนกันหมดเลยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์หรือว่าข่าวสารต่างๆรวมถึงซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ Always Remember นะคะรับบทเป็นหลิวนะคะเกรซกับหวานนะคะฝากด้วยนะ